ยังไม่ทำอะไรอยู่เปลี่ยนแบกหลังด้วยไงแล้วก็บวกตังค์มาอีก500ไงก็บวกจานคิดเองตกหนึ่งใบจานมีลวกมาใบขึ้นตัวขายทิ้งๆเลยแล้วห่อไปเลยปิดไปเลยได้แล้วบะหมี่ลวกรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนั่งแป๊บนึงขอเวลาจัดเลยน้ำนี่ไปที่โต๊ะวางไว้ที่ก็ถ่ายโต๊ะโน้นเลยโต๊ะโน้นรับไปหน่อย
ก็บ้านไม่งอกเนื้อล้วนเอาเนื้อหน้าอกไปเนี่ยได้เลือดไปเดียว บ้านน้ บ้านน้ำ